เดอะกัสเนอร์สเต็กเฮาส์บริการอาหารสเต็กสปาเกตตีอาหารอิตาเลียนและอาหารไทยตามสั่งราคาถูกเนื้อแน่นอิ่มอร่อยมีคุณภาพบรรยากาศดีดนตรีเพราะอาหารเริ่มต้นเพียง40 บาทมีโปรโมชั่นเด็ดๆทุกเดือนพร้อมเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา The Gudner Steak House ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแม่ร่องน้อยใกล้ศูนย์ไปรษณีย์ใหญ่ลำพูนหากท่านเดินทางจากหน้าโรงงานเลมุ่งหน้าไปทางเชียงใหม่เจอสัญญาณไฟจราจรแรกให้เลี้ยวขวาตรงไปอีกนิดจะเจอสี่แยกวัดแม่ร่องน้อยให้เลี้ยวขวาอีกทีแล้วตรงไป 200 เมตรก็จะถึงร้าน The Gudner Steak Houseบริหารงานโดยคุณน้ำ093-187-8724 The Gudner ไม่กัดเราไม่ให้กลับ The Gudner Steak House